ลองนึกไหมร่างกายของเรานั้นไม่ใช่สิ่งของเราต้องช่วยประคองดูแลและต้องเอาใจใส่ตั้งแต่เช้าจนถึงเข้านอนก่อนที่มันจะสายวันละนิดแค่คิดใส่ใจเพื่อจิตใจและกายที่ดีนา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  healthy healthyสวัสดีค่ะท่านผู้โดยสารเมโทรบัสทุกท่านพบกับมันตี้เช่นเคยนะคะในรายการ Healthy Healthy รายการที่มาพร้อมกับเคล็ดลับสุดชิคในการดูแลสุขภาพที่จะทำให้คุณดูดีและดูสดใสอยู่เสมอค่ะใครๆก็เคยไอกันทั้งนั้นนะคะถ้าเกิดว่าไอนิดไอหน่อยเนี่ยก็เป็นเรื่องธรรมดาค่ะไม่น่าวิตกกังวลอะไรแต่ถ้าไอมานานเกินกว่า3สัปดาห์อย่างนี้เนี่ยไม่ธรรมดาแล้วล่ะค่ะเพราะนี่คือไอเรื้อรังค่ะซึ่งอาจเป็นสัญญาณเตือนของโรคร้ายแต่จะเป็นโรคอะไรบ้างนั้นแอนตี้มีคำตอบค่ะอาการไอเรื้อรังเป็นอาการแสดงความผิดปกติของระบบต่างๆในร่างกายหลายระบบค่ะทั้งระบบทางเดินหายใจหลอดลมปอดหัวใจและกระเพาะอาหารซึ่งเป็นไปได้ว่าอาจเป็นการไอเรื้อรังหลังจากเป็นไข้หวัดหรือเป็นโรคภูมิแพ้หอบหืดโรคหลอดลมอักเสบเรื้อรังโรคกรดในกระเพาะอาหารไหลย้อนโรควัณโรคปอดโรคมะเร็งปอดรวมถึงโรคหัวใจด้วยค่ะเห็นไหมคะว่าเราจะมองข้ามอาการไอเรื้อรังไม่ได้เลยนะคะท่านผู้โดยสารท่านไหนที่มีอาการเช่นนี้ควรจะรีบไปพบแพทย์ค่ะอย่าปล่อยทิ้งไว้เพราะยิ่งนานวันเข้านะคะอาการไอเรื้อรังเนี่ยก็จะยิ่งทวีความรุนแรงลุกลามกลายเป็นโรคร้ายกว่าเดิมได้ค่ะสำหรับท่านผู้โดยสารท่านไหนที่ไม่ได้มีอาการไอเรื้อรังก็อย่านิ่งนอนใจไปนะคะพยายามหลีกเลี่ยงมลพิษและจัดบ้านเรือนสถานที่ทำงานให้สะอาดสะอ้านขจัดปัดฝุ่นให้เกลี้ยงเกลารวมถึงเวลาเป็นไข้หวัดมีอาการไอก็จะต้องกินยาตามที่แพทย์สั่งจนครบรักษาอาการไอให้หายขาดเหล่านี้เนี่ยก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะที่ทำให้ท่านผู้โดยสารไม่ต้องทนทุกข์กับอาการไอเรื้อรังได้ค่ะถ้าไม่อยากเสียเงินเสียทองมากมายไปกับค่ารักษาพยาบาลนะคะก็ควรจะหันมาใส่ใจดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้ค่ะไม่ต้องรอฤกษ์งามยามดีเริ่มตั้งแต่วันนี้เลยเพื่อสุขภาพที่ดีในอนาคตนะคะแล้วพบกับแอนตี้ได้ใหม่ในรายการ Healthy Healthy บนรถเมโทรบัสสวัสดีค่ะลองนึกไหมร่างกายของเรานั้นไม่ใช่สิ่งของเราต้องช่วยประคองดูแลและต้องเอาใจใส่ตั้งแต่เช้าจนถึงเข้านอนก่อนที่มันจะสายวันละนิดแค่คิดใส่ใจเพื่อจิตใจและกายที่ดีนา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  healthy healthy